สีเจลยืดได้มาแบบเป็นเซต12สีเลยนะคะของซินยูในเซตเขาจะแถมชาร์จมาให้ด้วยนะคะแล้วก็แถมลิปปลอมมาให้ด้วยวิธีการใช้งานก็คือต้องใช้คู่กับเบสของเขานะคะพอเราทาเบสแล้วเอาไปอบ60วิมาทาสีซินยูตัวไหนก็ได้ค่ะที่เราต้องการเสร็จแล้วก็ใช้ไม้แหลมเนี่ยค่ะมาวาดเป็นรูปตามที่เราต้องการได้เลยสีมันก็จะค่อยๆยืดออกนะคะถ้าเกิดชอบแล้วเราก็สามารถล็อกไฟได้เลยใครที่ชอบงานอาร์ตเราแนะนำให้เอฟไปเล่นเลยสวยสีสวยมาก